Bonjour สวัสดีค่ะทุกคน Comment ça va J'espère que vous allez bien แพรหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ หากใครมีปัญหาเรื่องที่ตอบคำถามแบบยาวๆไม่ได้ แพรแนะนำให้ลองทำตามคลิปนี้ดูค่ะ คือการตอบคำถามแบบทวนคำถาม คนที่ตอบคำถามได้แค่สั้นๆ แค่วิแล้วก็ no ใช่กับไม่แค่นั้นจบ คือเราไม่ได้ฝึกเพิ่มไงคะ แต่ถ้าเรามีการฝึกเพิ่ม พูดประโยคเต็ม ตอบคำถามแบบทวนคำถามเต็มๆนะคะ มันก็จะพูดได้ยาวมากขึ้น ถึงแม้ว่าในชีวิตจริง คนฝรั่งเศสอาจจะไม่ได้พูดยาวขนาดนั้น สั้นรวบรัดตัดตอน แต่เราจะรู้ที่มาว่าประโยคสั้นๆนั้นน่ะ มันมาจากประโยคเต็มอะไร แล้วเราก็จะสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้แบบจะสั้นจะยาวก็ได้ตามใจเราเลยนะคะ Alors aujourd'hui je vais parler des pays et leur langue วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประเทศต่างๆและภาษาของประเทศนั้นๆเรามาเริ่มจากประเทศแรกกันเลยค่ะ Le premier pays la France la France ประเทศฝรั่งเศสหากเราจะถามว่าพวกเขาพูดภาษาอะไรที่ประเทศฝรั่งเศสเราจะถามด้วยคำถามนี้ค่ะ Quelle langue parle-t-on en France Quelle langue parle-t-on en France คำตอบนะคะเราพยายามตอบแบบทวนคำถามดูคำกริยาให้ดีๆเขาใช้คำกริยา parler ที่แปลว่าพูดนะคะแล้วประธานเขาใช้ on ในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าพวกเราแต่มันสามารถแปลว่าพวกเขาแบบไม่ได้เจาะจงใครสักคนหนึ่งก็ได้ดังนั้นเราตอบไปเลยว่า en France on parle français en France on parle français ต่อมานะคะ le deuxième pays ประเทศที่สอง la Thaïlande la Thaïlande ประเทศไทยคำถามเดิมพยายามถามซ้ำๆแบบนี้นะคะแต่เปลี่ยนคำศัพท์แล้วเราจะคล่องขึ้น Quelle langue parle-t-on en Thaïlande Quelle langue parle-t-on en Thaïlande ที่ประเทศไทยพวกเขาพูดภาษาอะไรเราตอบแบบเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะคะที่ประเทศไทยพวกเขาพูดภาษาไทย En Thaïlande on parle thaï En Thaïlande on parle thaï หรือประโยคเต็มๆมันมาจาก En Thaïlande on parle thaïlandais En Thaïlande on parle thaïlandais ต่อมาประเทศที่สาม Le troisième pays la Suisse la Suisse ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Quelle langue parle-t-on en Suisse Quelle langue parle-t-on en Suisse ที่สวิตเซอร์แลนด์พวกเขาพูดภาษาอะไรคำตอบ En Suisse on parle plusieurs langues français allemand et italien ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พวกเขาพูดหลายภาษาฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีประเทศที่สี่ Le quatrième pays l'Angleterre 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 ประเทศอังกฤษ Quelle langue parle-t-on en Angleterre Quelle langue parle-t-on en Angleterre ที่ประเทศอังกฤษพวกเขาพูดภาษาอะไรคำตอบ En Angleterre on parle l'anglais En Angleterre on parle l'anglais ที่ประเทศอังกฤษพวกเขาพูดภาษาอังกฤษประเทศที่ห้า Le cinquième pays l'Espagne l'Espagne ประเทศสเปน Quelle langue parle-t-on en Espagne Quelle langue parle-t-on en Espagne ที่ประเทศสเปนพวกเขาพูดภาษาอะไรคำตอบนะคะ En Espagne on parle espagnol En Espagne on parle espagnol ที่ประเทศสเปนพวกเขาพูดภาษาสเปนประเทศที่หก Le sixième pays l'Allemagne l'Allemagne ประเทศเยอรมัน Quelle langue parle-t-on en Allemagne Quelle langue parle-t-on en Allemagne ที่ประเทศเยอรมันพวกเขาพูดภาษาอะไรคำตอบ En Allemagne on parle allemand En Allemagne on parle allemand ที่ประเทศเยอรมันพวกเขาพูดภาษาเยอรมันต่อมาประเทศที่7นะคะ La Chine La Chine ประเทศจีน Quelle langue parle-t-on en Chine Quelle langue parle-t-on en Chine คำตอบ En Chine on parle chinois En Chine on parle chinois
ที่ประเทศจีนพวกเขาพูดภาษาจีนต่อมานะคะประเทศที่8 le huitième pays le Canada le Canada ประเทศแคนาดา Quelle langue parle-t-on au Canada Quelle langue parle-t-on au Canada ที่ประเทศแคนาดาพวกเขาพูดภาษาอะไร Au Canada on parle français et anglais ที่ประเทศแคนาดาพวกเขาพูดภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษต่อมานะคะประเทศที่9 le neuvième pays le Japon le Japon ประเทศญี่ปุ่น Quelle langue parle-t-on au Japon Quelle langue parle-t-on au Japon ที่ประเทศญี่ปุ่นพวกเขาพูดภาษาอะไร Au Japon on parle japonais Au Japon on parle japonais ที่ประเทศญี่ปุ่นพวกเขาพูดภาษาญี่ปุ่นประเทศที่10 le 10e pays les États-Unis les États-Unis les États-Unis ประเทศอเมริกา Quelle langue parle-t-on aux États-Unis Quelle langue parle-t-on aux États-Unis ที่ประเทศอเมริกาพวกเขาพูดภาษาอะไร Aux États-Unis on parle anglais Aux États-Unis on parle anglais ที่ประเทศอเมริกาพวกเขาพูดภาษาอังกฤษก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพูดถึงประเทศและ adjective ก็คือเชื้อชาติแล้วก็ภาษานะคะจะใช้ไม่เหมือนกันหากใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้า Au revoir สวัสดีค่ะ